หน่วยเรียนที่ 3 ผู้เรียนจะได้เรียนรู้หัวข้อที่ 1 คำศัพท์ภาษาอังกฤษเฉพาะทางที่ใช้ในการทำงานวิจัยและการเขียนบทความ สารานิพนธ์และวิทยานิพนธ์หัวข้อที่ 2 ผู้เรียนจะได้ศึกษาและฝึกสร้างประโยคข้อโต้แย้งและการเขียนเนื้อหาเชิงโต้แย้งเพื่อนำเสนอประเด็นหรือข้อเท็จจริงพร้อมเหตุผลที่สามารถนำมาสนับสนุนข้อโต้แย้งด้วยภาษาที่กระชับชัดเจนและมีพลังในการกระตุ้นให้เกิดความคิดคล้อยตามหัวข้อที่ 3 ผู้เรียนจะได้ทำความรู้จักและฝึกเขียนการเขียนเชิงอ้างอิงแบบ indirect quotations เมื่อต้องขอยืมงานเขียนของนักเขียนท่านอื่นมาและการนำเสนอข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงและการเขียนอธิบายข้อมูลเชิงสถิติหัวข้อที่ 4 ผู้เรียนจะได้เรียนรู้วิธีการเขียน abstract หรือบทคัดย่อและได้ลองฝึกเขียนจริงๆกับงานของตนด้วยค่ะหัวข้อที่ 5 ซึ่งเป็นบทเรียนสุดท้ายของหน่วยที่ 3 และของวิชานี้ด้วยนับว่าเป็นหัวข้อที่มีความสำคัญมากครูจะขอย้ำเรื่องการเขียนอ้างอิงเมื่อต้องคัดลอกงานของผู้อื่นอีกครั้งการอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่ผู้เรียนได้มาและนำมาใส่ในงานเขียนต้องทำให้ถูกต้องตามหลักมาตรฐานสากลและไม่ทำให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือที่เรียกการกระทำ plagiarism ซึ่งอาจมีโทษปรับถึงไล่ออกจากโครงการศึกษาหรือถูกดำเนินคดีความได้ค่ะสวัสดีค่ะก่อนที่เราจะเริ่มทำงานวิจัยและเตรียมการเขียนวิทยานิพนธ์ผู้เรียนควรมาทำความรู้จักและมีความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับ thesis terminology กันนะคะ thesis terminology คืออะไรและเราจะหาและจัดการกับ thesis terminology ได้อย่างไรเรามาดูกันเลยนะคะครูมีตัวช่วยไว้สำหรับผู้เรียนแล้วค่ะ What is thesis terminology? Thesis terminology ก็คือคำศัพท์และแนวการคิดที่นำมาใช้เพื่อตีความหมายคำศัพท์วลีและอักษรย่อในการอ่านและการเขียนเชิงวิชาการ Thesis terminology มักจะเป็นคำศัพท์เฉพาะทางที่มีความหมายซับซ้อนมีการแปลความที่แตกต่างตามบริบทของสาขาวิชาดังนั้นบัณฑิตต้องให้ความใส่ใจและให้เวลาในการศึกษาคำศัพท์เหล่านี้ก่อนนำมาใช้ในงานวิจัยค่ะ Thesis terminology ที่ครูจะขอพูดถึงในบทเรียนคือคำศัพท์เฉพาะทางที่ใช้ในการวิจัยคำศัพท์วิชาการเฉพาะทางในสาขาวิชาต่างๆและคำศัพท์ที่ใช้ในการเขียนวิทยานิพนธ์ของเราค่ะ Research terminology คือคำศัพท์ที่ใช้ในการทำงานวิจัยที่บัณฑิตทุกท่านควรรู้จักและทำความคุ้นเคยแต่ครูเชื่อว่าหลายๆท่านอาจเคยใช้คำศัพท์เหล่านี้มาบ้างแล้วโดยเป็นการใช้ทับศัพท์แบบติดปากกันอยู่บ้างอาจจะเคยได้ยินแต่ยังไม่ทราบความหมายที่แท้จริงครูจะขอยกตัวอย่างมาณที่นี้สัก20คำนะคะที่เหลือเราสามารถเข้าไปศึกษากันที่ suggested reading list หรือแหล่งข้อมูลน่าเรียนรู้ประจำบทเรียนอย่างไรก็ดีผู้เรียนมีหน้าที่จะต้องเข้าไปศึกษาความหมายในเชิงลึกและนำคำศัพท์ทางวิจัยมาใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะเรามาดูคำศัพท์คำแรกกันเลย abstract บทคัดย่อ data ข้อมูลที่เป็นหลักฐานสำคัญในงานวิจัย conceptual theoretical framework กรอบทางทฤษฎีแนวคิด hypothesis สมมุติฐาน null hypothesis สมมุติฐานว่าง research hypothesis สมมุติฐานงานวิจัย dependent variables ตัวแปรตาม independent variables ตัวแปรอิสระ limitations ข้อจำกัด literature review การทบทวนวรรณกรรม populations ประชากร target population ประชากรเป้าหมาย samples ตัวอย่าง probability sampling การสุ่มตัวอย่างโดยใช้ความน่าจะเป็น non-probability sampling การสุ่มตัวอย่างโดยไม่ใช้ความน่าจะเป็น simple random sampling การสุ่มตัวอย่างแบบง่าย stratified sampling การสุ่มตัวอย่างแบบแบ่งชั้น systematic sampling การสุ่มตัวอย่างแบบเป็นระบบ reliability ความน่าเชื่อถือ validity ความถูกต้องทั้งหมดนี้คือคำศัพท์ที่เราจำเป็นต้องรู้ในการทำงานวิจัยนะคะคำศัพท์เฉพาะทางในสาขาวิชาการต่างๆเป็นคำศัพท์ที่ว่าด้วยทฤษฎีทางภาษาศาสตร์ประยุกต์และสัมพันธภาพของคำที่มีต่อสาขาวิชา
และต่อเนื้อหาความสนใจที่เกี่ยวข้องในสาขาวิชานั้นๆดังนั้นคำศัพท์ประเภทนี้อาจจะมีความหมายอยู่โดยทั่วไปแต่เมื่อนำไปใช้ในบริบทเฉพาะกิจก็จะมีความหมายที่ค่อนข้างแตกต่างไปจากเดิมเช่นคำว่า love ที่มีความหมายโดยทั่วไปว่าชอบรักแต่ในคำศัพท์เชิงกีฬาเช่นในการเล่นเทนนิสเล่นสควอช love จะมีความหมายถึงการนับแต้มศูนย์ค่ะคำศัพท์เฉพาะทางที่เราสามารถเข้าไปศึกษาได้เมื่อเราสนใจหรือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในงานเขียนงานวิจัยอาจจะเป็นคำศัพท์ทางสาขาวิชา aviational terminology คำศัพท์เหล่านี้จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับทางด้านการบิน educational terminology คำศัพท์ที่ว่าด้วยทางด้านการศึกษา scientific terminology คำศัพท์ทางด้านวิทยาศาสตร์ political science terminology คำศัพท์ทางด้านรัฐศาสตร์ botanical terminology คำศัพท์ทางด้านพฤกษศาสตร์ engineering terminology คำศัพท์ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ medical terminology คำศัพท์ทางด้านการแพทย์ business terminology คำศัพท์ทางด้านธุรกิจ financial terminology คำศัพท์ทางด้านการเงิน art terminology คำศัพท์ทางด้านศิลปะส่วนคำศัพท์ทางด้านสาขาวิชาชีพและความสนใจเฉพาะทางก็อาจจะมีดังนี้นะคะเช่น golf terminology คำศัพท์ที่ว่าด้วยการเล่นกีฬากอล์ฟ computer terminology คำศัพท์ที่ว่าด้วยคอมพิวเตอร์ cooking terminology คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการปรุงอาหารหรือคนที่ชอบทำอาหาร wine terminology คำศัพท์ที่เกี่ยวกับไวน์ค่ะดังนั้นในงานของเราจำเป็นต้องใช้คำศัพท์เฉพาะทางแบบไหนเราก็จะต้องเข้าไปศึกษากันก่อนที่จะเริ่มต้นการเขียนนะคะคำศัพท์วิชาการเฉพาะทางแบบสุดท้ายที่ครูจะพูดถึงก็คือคำศัพท์ที่เราจะนำมาใช้ในการเขียนวิทยานิพนธ์ของเราคำศัพท์เฉพาะทางประเภทนี้จะถูกจัดเรียงตามลำดับตัวอักษร A ถึง Z และต้องมีคำแปลที่กระชับชัดเจนไม่มีความหมายที่กำกวมต้องมาจากแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือด้วยมี reliability และมี validity ค่ะนอกจากนี้คำศัพท์เฉพาะทางในงานวิทยานิพนธ์ต้องยึดความหมายเดียวที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรกเริ่มของงานเขียนจนงานวิจัยนั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์ค่ะและเราจะหาคำศัพท์ในงานวิจัยหาคำศัพท์เฉพาะทางของแต่ละสาขาวิชาชีพของเรากันได้อย่างไรหลายๆคนคงจะมีคำตอบในใจกันแล้วนะคะคำศัพท์ในงานวิจัยที่ใช้ในงานวิจัยหรือคำศัพท์เฉพาะทางที่เราจะต้องใช้ในสาขาวิชาชีพของเราเมื่อต้องเขียนวิทยานิพนธ์สามารถมาจากหลายๆแหล่งข้อมูลเลยค่ะแหล่งข้อมูลแรกอาจจะเป็นลักษณะของตำราที่เราศึกษาอยู่หนังสือข้อมูลที่เป็นบุคคลข้อมูลที่มาจากหนังสือพิมพ์และที่ดีที่สุดอันหนึ่งก็คือบนอินเทอร์เน็ตค่ะข้อมูลจากบนอินเทอร์เน็ตหรือข้อมูลที่เราได้จากแหล่งอ้างอิงต่างๆก่อนที่เราจะนำมาใช้ทุกท่านจะต้องระวังมากๆนะคะเราจะต้องตรวจสอบความถูกต้องความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้นก่อนที่เราจะนำมาใช้ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานเขียนวิทยานิพนธ์ของเราเป็นการเขียนวิทยานิพนธ์เป็นภาษาอังกฤษสิ่งที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงไม่ใช้นะคะก็คือการใช้ระบบการแปลอัตโนมัติเพราะเมื่อไหร่ที่เราใช้ระบบการแปลอัตโนมัติความหมายที่เราจะได้จะผิดบริบทค่ะ